ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในช่วงวิกฤตฟองสบู่ .com เนี่ยมีบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมยอมปล่อยกู้เงินฟรีๆถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับลูกค้าเลยนะครับ โอ้โห ใช่ครับ คือยอมปล่อยกู้เพียงเพื่อให้นำเงินก้อนนั้น กลับมาซื้ออุปกรณ์ของตัวเองเพื่อสร้างยอดขายลวงโลกโชว์นักลงทุนในงบการเงิน เป็นภาพสะท้อนอดีตที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ครับผม คือในวันที่ตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกส่งเสียงเชิญชวน ให้ทุกคนกระโจนเข้าใส่กระแสความร้อนแรงของเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ หน้าตาการลงทุนของทุกท่าน ได้ฝึกฝนทักษะการอยู่นิ่งให้เป็น เพื่อรอคอยจังหวะที่ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย เปิดกว้างที่สุดแล้วหรือยังครับ ใช่เลยค่ะ เพราะเอาเข้าจริงๆ หัวใจหลักของการรักษาเงินต้นในระยะยาว มันไม่ใช่การวิ่งไล่ตามทุกเทรนด์ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอหรอกนะคะ อ่าฮะ แล้วมันคืออะไรครับ คือมันเป็นความสามารถในการเข้าใจกลไกเชิงระบบอย่างท่องแท้ค่ะ การมองทะลุตัวเลขบรรทัดสุดท้าย แล้วก็การวางโครงสร้างพอร์ตโฟลิโอให้พร้อมรับมือกับทุกความผันผวนอย่างเยือกเย็นต่างหากค่ะ ซึ่งนั่นก็คือภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลสำหรับทีมงานเราในวันนี้เลยครับ เราจะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์การลงทุนระยะยาว เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้หน้าตักการลงทุนของทุกท่านกันครับ ฮึ เราจะกางสถิติเม็ดเงินลงทุนจริงในระบบเศรษฐกิจชำแหละกระแสเทคโนโลยีปัจจุบันว่ามันจะซ้ำรอยอดีตหรือเปล่า พร้อมกับเจาะลึกพิมพ์เขียวการจัดสรรสินทรัพย์แบบที่ต้านทานได้ทุกสภาวะเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงลึกถึงตัวเลขพวกนั้น ทีมงานอยากพาทุกท่านไปจัดการกับศัตรูตัวฉกาจที่สุดในตลาดทุนเสียก่อนครับ ศัตรูที่ว่านี่คืออะไรคะ มายาคติความกลัวตกรถหรือว่า FOMO นั่นแหละครับ ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านที่ติดตามตลาด คงต้องมีสักครั้งแหละครับ ที่เห็นราคาสินทรัพย์พุ่งทะยานติดๆกันหลายวัน แล้วแบบมือไม้สั่น อยากกดปุ่มซื้อตามใช่ไหมครับ ความรู้สึกนั้นมันเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เลยนะคะ ที่กลัวการถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ย จริงครับ คุณค่าปรัชญาที่ผู้รอดชีวิตในตลาดทุนเขาใช้จัดการกับอารมณ์เหล่านี้คือปรัชญาของนักล่าค่ะ ปรัชญาของนักล่าเหรอครับ ใช่ค่ะ คือนักลงทุนเนี่ยต้องทำตัวเสมือนเสือหรือมังกรที่ซุ่มซ่อนตัว การล่าเหยื่อไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะคะ อ่าฮะ เสือไม่ได้ใช้พลังงานวิ่งไล่ตามสัตว์ทุกตัวที่วิ่งผ่านหน้าค่ะ แต่พวกมันจะรอจนกว่าจะถึงจังหวะที่ได้เปรียบที่สุด แล้วในโลกการลงทุนจังหวะที่ได้เปรียบที่สุดที่ว่านี้มันคือตอนไหนครับ จังหวะนั้นก็คือช่วงวิกฤตหรือช่วงที่มีการเทขายอย่างตื่นตระหนกในตลาดนั่นแหละค่ะ อ๋อ ช่วงที่ทุกคนกำลังกลัวใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ช่วงนั้นมันจะดึงให้ราคาสินทรัพย์ร่วงลงมาจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ที่สูงมากค่ะ สูงระดับไหนครับถึงจะน่าสนใจ ก็ประมาณระดับ30-50%เลยค่ะ นั่นคือจุดที่นักล่าจะตะปบเหยื่อเพื่อสร้างผลตอบแทนก้อนใหญ่ค่ะ คือผมว่าหลายคนในตลาดมักจะทำตัวเป็นลิงมากกว่าเสือนะครับ ยังไงคะ แบบกระโดดเกาะทุกกิ่งไม้ที่เห็นว่ามีผลไม้ หรือมีเทรนด์ใหม่ๆโผล่มา โดยไม่ได้ประเมินเลยว่ากิ่งไม้นั้นรับน้ำหนักไหวไหม สุดท้ายพอกิ่งไม้หักก็ร่วงลงมาเจ็บตัวนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ คือการเป็นเสือมันคือการยอมทนหิว ยอมมองคนอื่นทำกำไรระยะสั้นไปก่อน เพื่อรอจังหวะตะปบเหยื่อขนาดใหญ่ทีเดียว แต่คำถามคือในโลกความเป็นจริงแหละครับ ตอนที่ตลาดเกิดความตื่นตระหนก และราคาสินทรัพย์ดิ่งลงมา50%แบบนั้น ทีมงานเราจะแยกแยะได้อย่างไรครับ แยกแยะเรื่องอะไรคะ คือเราจะรู้ได้ยังไงว่า นี่คือบริษัทชั้นยอดที่ราคาถูกลงชั่วคราว หรือว่าเป็นกิจการที่กำลังจะล้มหายตายจากไปจริงๆครับ เพราะตอนนั้นทุกอย่างมันก็มักจะดูเลวร้ายไปหมด อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การแยกแยะระหว่างสินทรัพย์ชั้นยอดที่ถูกเทขาย กับสินทรัพย์ที่กำลังเสื่อมสลายเนี่ย มันต้องอาศัยการมองทะลุไปที่ความแข็งแกร่งของกระแสเงินสดอิสระ แล้วก็โครงสร้างหนี้สินค่ะ กระแสเงินสดอิสระ อธิบายกลไกตรงนี้เพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ ได้ค่ะ กลไกมันเป็นแบบนี้ สมมุติว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง สภาพคล่องในระบบหายไป บริษัทที่รอดคือบริษัทที่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการกู้ยืมเงินก้อนใหม่จากธนาคารค่ะ อ่าฮะ แปลว่าเขายืนหยัดด้วยตัวเองได้ ใช่ค่ะ พวกเขามีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่เพียงพอต่อการจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็รักษาส่วนแบ่งการตลาดไว้ได้ ในขณะที่บริษัทที่อ่อนแอล่ะครับ บริษัทที่พึ่งพาสินเชื่อระยะสั้นมาหมุนเวียนตลอดเวลา พวกนี้จะสะดุดล้มทันทีเมื่อธนาคารปิดก๊อกน้ำค่ะ โอ้โห เห็นภาพเลยครับ
ดังนั้นเราต้องประเมินว่าเมื่อฝุ่นตลบจบลงบริษัทนี้จะยังมีสินค้าและบริการที่ผู้คนยังจำเป็นต้องใช้อยู่หรือไม่ และมีสถานะทางการเงินที่ต้านทานพายุได้ยาวนานแค่ไหนค่ะ เข้าใจแล้วครับแปลว่าเรากำลังมองหาบริษัทที่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ แม้ระบบนิเวศรอบข้างจะพังทลายลง ใช่เลยค่ะ ซึ่งถ้าอยากจะเป็นผู้รอดชีวิตในตลาดทุนจริงๆมันต้องมี4เสาหลักค้ำพอร์ตด้วยนะคะ 4 เสาหลักค้ำพอร์ตมีอะไรบ้างครับ เสาแรกคือความอดทนค่ะ ต้องรอคอยจังหวะให้เป็น เสาที่2คือวินัยต้องทำตามแผนอย่างเคร่งครัด อดทนกับวินัยนี่สำคัญมากเลยนะครับ ค่ะ ส่วนเสาที่3คือความขยันทำการบ้าน เราต้องวิเคราะห์พื้นฐานล่วงหน้าไว้ก่อนเลย และเสาสุดท้ายคือความประหยัดค่ะ เอ๊ะ ความประหยัดนี่เกี่ยวข้องยังไงกับการลงทุนครับ คือเราต้องประหยัดเพื่อสะสมสภาพคล่องไว้เป็นกระสุนในยามวิกฤตไงคะ เอาไว้ช้อนซื้อสินทรัพย์ชั้นยอดในยามที่คนส่วนใหญ่กำลังหมดศรัทธาค่ะ อ่าฮะ ชัดเจนเลยครับ ซึ่งถ้าเรามีทักษะการแยกแยะ และมีความอดทนแบบเสือซุ่มแล้ว ประเด็นถัดมาที่ทีมงานต้องหยิบยกมาถกเถียงกันก็คือเหยื่อขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในระบบเศรษฐกิจขณะนี้ครับ หมายถึงกระแสเทคโนโลยีและระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เราเห็นการลงทุนมหาศาลเกิดขึ้นทั่วโลก มันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงยุคฟองสบู่ .com ช่วงปี 1995-2000 ที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้นนะครับ อือหือ คำถามคือกระแส AI ในวันนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่รอวันแตกสลายเหมือนในอดีต หรือว่าเป็นโอกาสทางโครงสร้างที่แท้จริงครับ ถ้าเราเจาะลึกไปที่กลไกและบรรทัดสุดท้ายของงบดุลนะคะ เราจะพบว่า 2 ยุคนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานคนละประเทศอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ต่างกันยังไงครับ ยุค .com เนี่ยขับเคลื่อนด้วยความคาดหวัง การก่อหนี้เก่งกำไร แล้วก็มีกลยุทธ์ที่เรียกว่า vendor financing หรือการจัดหาเงินทุนจากผู้ขายค่ะ ที่ผมพูดถึงตอนแรกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อย่างที่คุณได้เกริ่นไว้ตอนต้นเลย บริษัทเทคโนโลยีในยุคนั้นเนี่ยออกหุ้นกู้หรือกู้เงินมาเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อให้กับบริษัทอินเทอร์เน็ตหน้าใหม่ ครับผม ทั้งที่บริษัทเหล่านั้นไม่มีแม้แต่โมเดลการทำกำไรที่ชัดเจนนะคะ เพียงเพื่อให้บริษัทหน้าใหม่เหล่านั้นเอาเงินกลับมาซื้อเซิร์ฟเวอร์หรือซอฟต์แวร์ของตัวเองค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอผมทำความเข้าใจกลไกตรงนี้ให้ชัดเจน คือบริษัท A ไปกู้เงินมา เพื่อเอาไปให้บริษัท B ยืม ค่ะ แล้วบังคับให้บริษัท B เอาเงินก้อนนั้นมาซื้อสินค้าของบริษัท A เพื่อที่บริษัท A จะได้บันทึกตัวเลขลงในงบการเงิน ว่ามียอดขายเติบโตมหาศาลอย่างนี้เหรอครับ ใช่เลยค่ะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่การทำธุรกิจบนอุปสงค์จริงแล้วครับ แต่มันคือการสร้างภาพลวงตาทำบัญชี เพื่อปั่นราคาหุ้นหลอกนักลงทุนชัดๆเลย อธิบายได้ตรงจุดที่สุดเลยค่ะ มันคือการสร้างรายได้เทียมจากเงินกู้ยืมของระบบตัวเอง แล้วตัวเลขจริง ๆ มันแย่ขนาดไหนครับ บันทึกทางประวัติศาสตร์ชี้ชัดเลยนะคะว่า บริษัทอุปกรณ์โทรคมนาคมบางแห่ง บันทึกยอดขายจากการปล่อยสินเชื่อสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยอะมากนะครับ แต่พองกกระซามเงินสดจากการดำเนินงานจริงออกมา กลับมีเงินสดเข้าบริษัทเพียง 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะ หายไปมหาศาลเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ หุ้นก็เลยถูกเก็งกำไรจนมีมูลค่าสูงลิ่วโดยไม่มีรากฐานของเงินสดมารองรับเลย แล้วถ้าเทียบกับยุคนี้ล่ะครับ กลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยี หรือพวก hyperscalers เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเราหันมาผ่าโครงสร้างของยุคนี้ ภาพมันกลับหัวกลับหางกันเลยค่ะ เอาทำไมล่ะครับ ปัจจุบันพวกเขาขับเคลื่อนการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ด้วยกระแสเงินสดอิสระที่มาจากการทำกำไรจริงในธุรกิจคลาวด์แล้วก็โฆษณาค่ะ สถิติระบุเลยนะคะว่าบริษัทกลุ่มนี้มีกระแสเงินสดอิสระสะสมรวมกันกว่า 1.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะโครงสร้างงบดุลของพวกเขามีฐานะเป็นเงินสดสุทธิไม่ใช่การสร้างหนี้เพื่อปั่นยอดขายเหมือนยุคก่อนค่ะ ถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเขามีกระแสเงินสดมหาศาลมารองรับ ไม่ใช่ฟองสบู่กลวงๆแบบนี้ ก็ถือเป็นเรื่องที่สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่ผมขอตั้งข้อสังเกตคือ การทุ่มเม็ดเงินลงทุนแบบบ้าคลั่งระดับหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสร้าง Data Center และโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ทั่วโลกเนี่ยมันจะไม่นำไปสู่ภาวะสร้างมากเกินความต้องการหรือ over capacity หรอครับ คล้ายๆกับตอนที่เราฝังสายไฟเบอร์ออปติกกันจุดล้นโลกในอดีตใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ในเมื่อทุกคนต่างก็เร่งสร้างกำลังการประมวลผลแข่งกันแบบนี้ เป็นความเสี่ยงที่นักวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ต้องประเมินอย่างรัดกุมจริงๆค่ะ แต่ว่าปัจจัยที่ทำหน้าที่เป็นเบรกตามธรรมชาติ ไม่ให้เกิดการล้นตลาดเร็วเกินไปในยุคนี้มันมีอยู่ค่ะ
เบรกตามธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไรครับมันคือข้อจำกัดทางกายภาพค่ะ ทางกายภาพยังไงครับคือการสร้าง Data Center ขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการซื้อชิปประมวลผลนะคะ แต่มันต้องการโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานไฟฟ้าที่มหาศาลมากๆค่ะอ๋อเรื่องไฟฟ้านี่เอง ใช่ค่ะ อย่างม็อบแรงไฟฟ้าแรงสูงบางรุ่น มีระยะเวลารอคอยสินค้าหรือ lead time นานถึง 2-3 ปีเลยนะคะ โอ้โห รอนานขนาดนั้นเลย ไหนจะข้อจำกัดเรื่องระบบหล่อเย็นแล้วก็สายส่งไฟฟ้าอีก ข้อขวดทางกายภาพเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวควบคุมจังหวะการลงทุนแบบอัตโนมัติต่อต้น อ๋อ ทำให้กำลังการประมวลผลค่อยๆ ถูกปล่อยเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ มันเลยสอดคล้องกับการเติบโตของอุปสงค์การใช้งานจริง มากกว่าจะเกิดภาวะล้นตลาดในชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ โอเคครับ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเม็ดเงินระดับโลกเหล่านั้น มันถูกหนุนหลังด้วยกระแสเงินสดจริง แล้วก็มีข้อจำกัดทางกายภาพคอยคุมจังหวะอยู่ อือฮึ แต่คำถามที่สำคัญกว่าสำหรับผู้ฟังของเราคือ แล้วเรื่องพวกนี้มันเชื่อมโยงกับภาพเศรษฐกิจจริงในบ้านเรายังไงครับ เชื่อมโยงแน่นอนค่ะ คือเม็ดเงินลงทุนด้านเทคโนโลยีเหล่านี้มันลอยอยู่บนคลาวด์หรือมันสร้างแรงกระเพื่อมตกลงมาถึงพื้นดิน สร้างอานิสงส์ให้กับระบบเศรษฐกิจฐานรากจริงๆครับ มันตกลงมาสร้างผลกระทบเชิงบวกที่จับต้องได้บนพื้นดินอย่างชัดเจนเลยค่ะ มีสถิติยืนยันไหมครับ มีค่ะ ถ้าเรากางสถิติเม็ดเงินลงทุนที่ได้รับการส่งเสริมในประเทศช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขมันพุ่งสูงถึง 1.8 ล้านบาทเลยค่ะ มหาศาลมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ โดยแกนนำหลักก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล Data Center แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งกินสัดส่วนไปกว่า 600,000 ล้านบาทแล้วค่ะ อือฮึ แล้วถ้าเราไปดูเม็ดเงินลงทุนที่เริ่มเบิกจ่ายจริงลงสู่ระบบเศรษฐกิจในครึ่งปีแรก ก็ทะลุกว่า 535,000 ล้านบาทเลยนะคะ เติบโตขึ้นต้อง27-31%ค่ะ แล้วกลไกการทำงานของมันส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจยังไงครับ กลไกของมันคือ trickle down effect หรือการส่งผ่านความมั่งคั่งค่ะ การลงทุนมูลค่ามหาศาลเหล่านี้ไม่ได้หายไปในอากาศนะคะ ครับผม ตั้งการสั่งซื้อวัสดุ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างการจ้างงานทักษะสูงกว่า 600,000 ตำแหน่งเลยค่ะ 600,000 ตำแหน่งถือเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับเนี่ย ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ตามตรรกะ เมื่อคนกลุ่มนี้มีรายได้สูงและมั่นคง พวกเขาก็ต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ต้องซื้อที่อยู่อาศัย ซื้ออาหาร และเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องเข้ารับการรักษา แน่นอนค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าเม็ดเงินจากสายไฟเบอร์และเซิร์ฟเวอร์บนคลาวด์ถูกแปลงสภาพมาเป็นบินค่ารักษาพยาบาล และยอดจับจ่ายใช้สอยในซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆเลยค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทีมงานเรามองว่าอานิสงส์ที่แท้จริงอาจจะไม่ตกอยู่กับกลุ่มหุ้นปลอดภัยหรือ defensive และกลุ่มที่ยังไม่ถูกเก็งกำไรจนเกินมูลค่า หรือแลกการ์ดอย่างกลุ่มค้าปลีกและโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ถูกต้องตามกลไกเศรษฐศาสตร์เลยค่ะ ธุรกิจเหล่านี้เขารองรับการบริโภคขั้นพื้นฐาน มีลักษณะพิเศษ คือกระแสเงินสดมีความสม่ำเสมอสูงมากค่ะ อือฮึ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะผันผวนแค่ไหน คนก็ยังต้องกินต้องใช้และรักษาโรคนะคะ ข้อมูลสถิติยังชี้ให้เว้นถึงการอนุมัติโครงการทางการแพทย์และโรงพยาบาลเฉพาะทางถึง 89 โครงการเลยค่ะ มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ มูลค่ากว่า 25,000 ล้านบาทค่ะ สิ่งนี้สะท้อนถึงการเตรียมพร้อมรองรับกำลังซื้อที่จะเพิ่มขึ้น ธุรกิจที่มีกระแสเงินสดแข็งแกร่งและทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ละค่ะ คือเป้าหมายที่ตอบโจทย์โครงสร้างพอร์ตโฟลิโอเชิงรับ ทีนี้เมื่อเราเห็นภาพการไหลเวียนของเม็ดเงินลงทุนในระดับมหภาคแล้วคำถามคือ เราจะนำข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มาประกอบร่างเป็นพิมพ์เขียว เพื่อจัดสรรสินทรัพย์ หรือ asset allocation ยังไงให้ต้านทานได้ทุกฤดูกาลเศรษฐกิจครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ สมัยก่อนเรามักจะได้ยินสูตรสำเร็จแบบ 60-40 คือถือหุ้น60%และตราสารหนี้40%แต่ในโลกที่อัตราเงินเฟ้อมีความผันผวนสูง โมเดลนี้ดูเหมือนจะเริ่มเสื่อมมนต์ขลังลงไปเรื่อยๆแล้วหรือเปล่าครับ ใช่เลยค่ะ โมเดล 60-40 เนี่ยมันมีจุดอ่อนที่ชัดเจนมากในสภาวะที่เกิดเงินเฟ้อสูงค่ะ กลไกมันเป็นยังไงครับทำไมถึงอ่อนแอในภาวะนั้น คือเมื่อเงินเฟ้อพุ่งทะยาน ธนาคารกลางก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อสกัดกั้นใช่ไหมคะ ครับผม ทีนี้พอดอกเบี้ยสูงขึ้น มันก็จะไปกดดันให้ราคาของพันธบัตรตราสารหนี้ร่วงลงค่ะ และในขณะเดียวกันต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นก็จะไปกดดัน การประเมินมูลค่าของตลาดหุ้นให้ปรับตัวลงด้วยค่ะ กลายเป็นว่าทั้งหุ้นและพันธบัตรร่วงลงพร้อมกันเลย ใช่ค่ะ โมเดลนี้จึงไม่สามารถทำหน้าที่กระจายความเสี่ยงได้ในภาวะแบบนั้น นี่จึงเป็นที่มาของแนวคิดพอร์ตการลงทุนที่ยืดหยุ่นกว่า
อย่าง permanent portfolio หรือ all weather strategy ค่ะ ผมเคยได้ยินแนวคิดอย่าง permanent portfolio ที่แนะนำให้แบ่งพอร์ตออกเป็น 4 กองเท่าๆกัน คือถือหุ้น25%พันธบัตรระยะยาว25%ทองคำ25%และเงินสด25%อ่ะฮะ ฟังดูแล้วมันเป็นโมเดลที่เรียบง่ายมากๆนะครับ แต่ในมุมของนักลงทุนที่แสวงหาผลตอบแทน การเอาเงินไปจมกับเงินสดและทองคำถึงครึ่งพอร์ตในสภาวะที่ตลาดหุ้นกำลังเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะไม่เป็นการเสียโอกาสโดยครับ หรือจริงๆแล้วหน้าที่ของสินทรัพย์เหล่านี้ไม่ใช่เพื่อการทำกำไรสูงสุด เป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมากค่ะ คือหากมองในมุมของการทำกำไรระยะสั้น มันอาจจะดูเหมือนการเสียโอกาสนะคะ ครับ แต่ว่ากลยุทธ์ระดับสถาบันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความมั่งคั่งชั่วข้ามคืนค่ะทว่าออกแบบมาเพื่อการอยู่รอดค่ะ การอยู่รอดในทุกสภาวะนั่นเหรอครับ ใช่ค่ะ เราต้องทำความเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจมี 4 ฤดูกาล คือเงินเฟ้อ เงินฝืด การเติบโต และการถดถอย สินทรัพย์แต่ละประเภทในพอร์ตอเวเตอร์เนี่ยมีหน้าที่เฉพาะตัวเสมือนกลไกในเครื่องยนต์เลยค่ะ อธิบายแต่ละตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ได้ค่ะ อย่างหุ้นก็จะทำงานได้ดีในภาวะเศรษฐกิจเติบโต ส่วนพันธบัตรระยะยาวก็จะพุ่งขึ้นปกป้องพอร์ตเมื่อเกิดภาวะเงินฝืดและดอกเบี้ยขาลงค่ะ แล้วทองคำกับเงินสดล่ะครับ เกราะป้องกันสภาพคล่องเมื่อเกิดการตึงตัวทางการเงิน อ่าฮะ ดังนั้นการถือสินทรัพย์เหล่านี้ไว้ จึงไม่ใช่การเสียโอกาสค่ะ แต่เป็นการจ่ายค่าเบี้ยประกัน เพื่อรักษาเสถียรภาพของพอร์ตในระยะยาว โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคาดเดาทิศทางตลาดเลยค่ะ คือให้ทีมงานเปรียบเทียบเนี่ย การจัดพอร์ตแบบ all weather ก็เหมือนกับการสร้างบ้านที่ลงเสาเข็มลึก เพื่อกันแผ่นดินไหว มีฉนวนกันความร้อน และก็มีหลังคาที่กันพายุระดับเฮอริเคนได้ โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งฟังพยากรณ์อากาศทุกวันว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือแดดจะออก เพราะโครงสร้างบ้านถูกออกแบบมาให้ผู้อยู่อาศัยปลอดภัยรอดพ้นได้ในทุกสภาวะอากาศนั่นเองครับ ใช่เลยค่ะ แต่ประเด็นคือ การสะสมวัสดุก่อสร้างอย่างสินทรัพย์ทางเลือกหรือ alternative asset เช่นทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาล เราไม่ควรจะหลับหูหลับตาซื้อที่ราคานั้นก็ได้ใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่วินัยในการลงทุนเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยค่ะ เราต้องใช้กลยุทธ์ยังไงครับ สินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้แม้ว่าจะมีมูลค่าในตัวเองนะคะ แต่การเข้าซื้อต้องพึ่งพากลยุทธ์เชิงเทคนิคอลเพื่อคุมหน้าตักค่ะ ตามหลักการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กรเนี่ยจังหวะที่เหมาะสมในการเริ่มทยอยสะสม คือเมื่อราคาของสินทรัพย์นั้นเกิดการปรับฐานลดลงมาจากจุดสูงสุดเดิมค่ะ ปรับลดลงมาประมาณเท่าไหร่ครับ หรือที่เราเรียกว่าเกิด drawdown ในระดับ30-50%ค่ะ อ่าฮะ เมื่อราคาลงมาอยู่ในกรอบราคาปลอดภัยหรือโซนขอบล่าง นั่นคือสัญญาณให้เริ่มใช้กลยุทธ์ทยอยเข้าซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุนหรือ DCA เพื่อดึงต้นทุนเฉลี่ยของเราให้ต่ำลงมาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบค่ะ แปลว่า ในมุมมองนี้ การถือเงินสดจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความกลัว หรือการลงทุนที่ไม่เกิดผลตอบแทนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่เงินสดคือกลยุทธ์เชิงรุกชนิดหนึ่ง เป็นเสมือนกระสุนที่ถูกบรรจุรอไว้ในรังเพลิง เพื่อรอจังหวะที่ราคาสินทรัพย์ร่วงลงมาแตะแนวรับยุทธศาสตร์นั่นเอง เรานำสภาพคล่องออกมาใช้ช้อนซื้อของดีราคาถูก และในทางกลับกันเมื่อราคาพุ่งทะยานขึ้นไปแตะแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบน เราก็ต้องมีวินัยมากพอที่จะลดสัดส่วน เพื่อล็อกผลกำไรเข้ากระเป๋า ไม่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำพฤติกรรม แบบนี้ถูกต้องไหมครับ เป็นการสรุปกลไกคุมหน้าตักที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ การวางกรอบพฤติกรรมราคาแบบนี้จะทำให้เราก้าวข้ามความผันผวนรายวัน ไม่ถูกปั่นหัวด้วยพาดหัวข่าว และยึดมั่นในตรรกะของมูลค่าระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู่บทสรุป เพื่อตกตะกอนความคิดในวันนี้นะครับ ทีมงานขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณทุกการสนับสนุน ที่เป็นดั่งธงสร้างพื้นฐานให้ช่องของเราเติบโตได้อย่างมั่นคง เช่นเดียวกับพอร์ตที่แข็งแกร่งครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซุปเปอร์แตงและค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมกับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลข ข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ในตอนต่อๆไปค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะครับ การถอดรหัสกลยุทธ์ทั้งหมด ทั้งเรื่องเม็ดเงินลงทุน โครงสร้าง AI และโมเดล All Weather มันนำมาสู่สัจธรรมที่ว่า การเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่การมีข้อมูลหรือสถิติที่ดีที่สุดในมือครับ แต่คือการมีสติและวินัยทางอารมณ์ที่มั่นคงดังหินผา ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ฟองสบู่ทางเศรษฐกิจที่แตกสลาย หรือการปรับฐานอย่างรุนแรงของตลาดครับ แล้วมันคืออะไรคะ มันคือคำถามที่ว่า ในวินาทีที่ทุกคนในตลาดกำลังโลภจนขาดสติ ตัวเราเองมีวินัยมากพอที่จะนั่งนิ่งๆ พับเงินสดเอาไว้โดยไม่หวั่นไหวได้หรือไม่ ทีมงานฝากประเด็นนี้ให้ทุกท่านได้นำเป็นตกตะกอนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างพอร์ตของตัวเองต่อไปครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ